วันนี้ว่าดีมาช้าไป5 นาทีจากที่นัดไว้นะคะช้าไป20 นาทีมันเลยเป็นแบบนี้มาถึงคืออะไรคะใช่ในเบิ้มที่เดิมครับผมเราเด็กเซนต้องกินในเบิ้มครับวันนี้พิเศษคืออะไรคะเราสั่งเป็นแบบหมกนะฮะหมกคืออะไรหมกคือเอาเนื้อดิบกับตับดิบใส่ลงไปเลยแล้วก็เอาน้ำราดมันจะเป็นแบบหมกนี่นะฮะมันจะนุ่มมากไม่แข็งกินง่ายมันจะหวานไม่สุกมากเหรออย่างนี้เหรอจะหวานใช่จะหวานมากจับเลยหวานมากเนี่ยคำหนึ่งจะหมดชามละอร่อยมากเลยอ่ะโคตรดีอ่ะคือเวลากินเป็นหมกมันแบบมันยังแบบแดงๆแต่มันกินได้ใช่ไหมมันกินได้น้ำกินได้เนื้อกินได้เลยโอเคเวลากินก้อยอ่ะลุยอร่อยมากอันนี้คือเท่าไหร่แล้วครับคุณนับสิ15 ชามแม่เจ้ามาสายไปแวบเดียวดูความหมกโอ้โหจริงๆอ่ะความหมกครับมาลุยเข้มข้นมากดีฮะเนื้อมันจะนุ่มมีความหวานที่แบบได้รสชาติเต็มๆมันแลดูนุ่มนะเนื้อดีจริงโอ้โหแบบนี้ไปเลยกากหมูแล้วกากกุ้งมันทดชีวิตโอ้ยน่าจะเอาน้ำพริกแคบหมูของฟาสต์ฟู้ดมาใส่ลงไปน่าจะอร่อยมากปล่อยให้รอนานเลยเป็นทดชีวิตหน่อยนี่มาอันเต็มครับลุยถึงแม้อากาศจะร้อนนะคะแต่ความอร่อยทำให้เราต้องสู้ตบท้ายนะคะนี่ฮะด้วยเล็กแห้งยำเนื้อครับใส่ซีอิ๊วดำด้วยเด็ดขาดมากเกลือปี๊บเด็ดขาดมาคนก็2 อันกันเลยคน2 อันเลยนะคะเพราะว่าชอบมากอ่ะกินแป๊บเดียวก็หมดชามชาม20 บาทนะใช่ที่ส่งมาดูกับซีอิ๊วดำมันอร่อยมากหอมมากโคตรดีเลยโอ้โหลุยไปถึงคางแล้วค่ะคุณเนื้อเด็ดมากพูดเลยไหนเอาเนื้อดูสิคะแต่อันนี้ไม่ใช่หมกเนาะอันนี้เป็นเนื้อธรรมดาเพราะมันเป็นแห้งมันไม่ได้มีน้ำราดเดี๋ยวมันไม่สามารถเป็นหมกได้แต่อย่างนี้ก็อร่อยขาวเส้นหรอคะโอ้โหทีนี้ถึงจมูกแล้วค่ะความคิดถึงคางมาถึงจมูกโอ้ยผู้ปกครองโปรดชี้เนี่ยสับเส้นกับเนื้อรัวไปหน่อยเนื้อแต่ผมก็ไม่ตื่นแต่ว่ากับผักบุ้งแต่ก็อร่อยได้ครับเราจะเฉียบไหมหรือว่ายังไงทำก่อนเมนูนี้เป็นเมนูที่อยากให้ลองนะฮะเล็กแห้งยำเนื้อนะฮะบอกว่าใส่ซีอิ๊วดำด้วยจะเด็ดมากความหวานของซีอิ๊วดำกับความกรอบและหอมของถั่วโคตรเข้ากันเด็กๆกันนะไม่เช็ดหรอคะลีลาเนี่ยมันเยอะเลย